อ๋อก็กินอันนี้ทุกวันลูกสาวมาลองให้ชิมห่อหนึ่งพอกินแม่ก็ว่ารสชาติอร่อยถูกปากดีแล้วทีหลังแม่ก็สั่งมากินกล่องหนึ่งแล้วก็กล่องสองตอนแรกก็บอกลูกว่าแพงแม่ไม่กินหรอกทีหลังพอกินไปก็รู้สึกว่ามันดีอ่ะมันก็ดีกับร่างกายของเรานะแล้วทีนี้ก็ตอนที่ยังไม่ได้กินดังนั้นยังไม่ได้เริ่มกินทีก็ไปเช็คน้ำตาลอยู่น้ำตาลก็120 กว่าก็ทีหลังก็แม่ก็มากินกาแฟนี่เรากินปนกับโกโก้ครึ่งหนึ่งกาแฟซองหนึ่งค่ะก็กินแล้วก็อีก3 เดือนก็ไปเช็คเลือดใหม่ก็ปรากฏว่าน้ำตาลลดเหลือ100 กับ 3กินมาตลอดแต่ตอนนี้ก็กินมาตั้งนานแล้วค่ะ